ในหนังสือ Betrayal ของทอมบาวเวอร์เป็นหนังสือที่ทำเอาบ้านซัสเซ็กซ์สะเทือนเจ้าชายแฮร์รี่บอกว่าเขาเจอคนที่เข้าใจเขาจริงๆหรือว่าเขาเจอคนที่ไม่เคยบอกว่าเขาคิดผิดเลยแล้วทำไมเมแกนมาร์เคิลต้องการตราสัญลักษณ์ของเธอเป็นนกที่ถูกตัดลิ้นและเรื่องเล่าของเจ้าชายแฮร์รี่ในสแปร์ที่วิลเลียมเอานิ้วชี้หน้าจนเมแกนมาร์เคิลพูดว่าเอานิ้วออกไปจากหน้าฉันแต่เรื่องเล่าของทอมบาวเวอร์อธิบายอีกอย่างคำถามคือเรื่องของสองคนคือความเข้าใจผิดธรรมดาหรือคือสองคนที่ช่วยกันจุดไฟให้ลุกแรงขึ้น EP 1เพลิงเจอพายุคุณคิดว่าใครกันแน่ที่กำลังเล่าความจริงกดลิงก์เลยค่ะ